ข้อดีข้อหนึ่งของการที่สิงห์ไม่ได้อยู่ทำงานกับเขาคือเขาเติบโตในด้านอื่นมากขึ้นเป็นพิธีกรเป็นศิลปินมีความศิลปินมากขึ้นสิงห์ก็มั่นใจแล้วก็กล้าพูดนะว่าถ้าเกิดว่าสิงห์ยังอยู่ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาโอกาสต่างๆอะไรบางอย่างเหล่านี้คริสอาจจะไม่ได้ทำผมเข้าใจมาตลอดนะว่าพี่สิงห์แม่งแฮปปี้มากใช้ชีวิตอยู่ในมุมของตัวเองจนวันนั้นน่ะที่เขาพูดออกมาว่าแบบมีบางครั้งเขาแบบร้องไห้คนเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับพูดแบบสบายๆไม่ต้องหวัดดีพร้อมกันก็ได้คริสครับสิงโตครับผมประมาณ3 ปีใช่ครับผมจริงๆต้องบอกว่ากลับมาทำงานด้วยกันในรอบ 2-3 ปีมากกว่าแต่ว่าในพาร์ทปกติในพาร์ทใช้ชีวิตปกติก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆใช่แต่ถ้าถามในพาร์ทการถ่ายทำซีรีส์อันนี้8 ปีได้แล้วครับ8เลยเหรอ7-8 ปีเพราะมีโซตัสเรื่องเดียวเราไม่นับ Our Sky แล้วก็ไม่นับคนละทีเดียวกันครับไม่นับคนละทีไม่นับ Our Sky ก็เป็นซีรีส์คู่เรื่องเดียวนับจากโซตัส S มาประมาณ 7-8 ปีครับก็จะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเราใช่ครับผมช่วงนี้ที่กำลังออนที่ทุกคนกำลังดูอยู่น่าจะเป็นช่วงที่เรากำลังจะใกล้ที่จะเริ่มถ่ายทำแล้วใช่ครับผมน่าจะอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปใช่ซึ่งตอนนี้ถ้าเอาณปัจจุบันตอนนี้คือชื่อเรื่องว่า X Morning ฮะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆรู้สึกว่ามันไม่จริงแบบไม่เชื่อตอนแรกบ้าไปไม่ได้หรอกพี่เขามีแผนอะไรของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่พอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ดีนะเพราะว่าจริงๆในตอนที่แยกกันไปอะไรเงี้ยครับต่างคนต่างไปในเส้นทางของตัวเองถ้าเอาของคริสคือก็ลุยเดี่ยวแล้วรู้สึกว่ามันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีเรื่องที่เหนื่อยพอรู้สึกว่าการกลับมาเจอครั้งนี้ก็จะสร้างความสบายใจแบบเดิมๆแล้วก็จริงๆไปถ่ายเป็นชีวิตคริสสิงโตมานะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศเก่าๆที่เดิมคนเดิมแล้วก็เพื่อนร่วมงานเซตเดิมทีมงานเซตเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ย้อนวานดีเหมือนกันครับใช่ครับสิ่งเป็นมนุษย์แบบไม่พูดอ่ะหมายถึงว่าถ้าเรื่องไหนที่เก็บเป็นความลับก็ไม่พูดก็ไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึงเลยมากกว่าใช่จริงๆก็รู้สักพักแล้วครับใช่เพราะว่าจริงๆคือถ้าจะให้ไม่รู้เลยเนี่ยพี่สิงห์ต้องปิดทั้งตัวห่อแล้วเดินเข้าตึกแกรมมี่ไงมันก็ปิดยากเพราะว่าในช่วงที่เข้าไปพูดคุยเรื่องสัญญาพูดคุยเรื่องข้อตกลงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเข้าตึกถูกป่ะครับยังไงมันก็ต้องผ่านแฟนคลับอยู่ดีใช่ซึ่งแฟนคลับก็จะทุกครั้งที่เจอสิงห์เขาก็จะนั่งคิดกันว่าพี่สิงห์ต้องเข้ามาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แน่เลยซึ่งอีที่เป็นประเด็นจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ในครั้งที่เขาคิดกันเลยเพราะว่าครั้งที่เขาเห็นสิงห์เข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเข้าไปหวัดดีผู้ใหญ่เฉยๆเข้าไปแบบว่าพูดคุยเรื่องคอนเสิร์ตที่เป็นเกสของคริสด้วยอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆเกี่ยวกับพาร์ทสัญญาไม่ได้อยู่ในที่เขาเดากันเลยแต่ว่ามันคล้ายกันพอดีแล้วก็ของคริสส่วนใหญ่จะไม่ได้รู้จักแฟนคลับแต่ว่าพอพี่สิงห์เดินเข้าไปในชั้น30ทีมงานทุกคนน่ะคือคิดว่าเขาคิดถึงพี่สิงห์ด้วย1แล้วก็คือเขาก็ดีใจกับคริสด้วย2ที่แบบพี่สิงห์ได้กลับมาเจอกันอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบอยากบอกเราอะอะไรเงี้ยครับก็เลยรับรู้จากทีมงานด้วยใช่เพราะว่าทีมงานที่สนิทกับสิงห์กับคริสเนี่ยก็ปิดยากมากจริงเพราะส่วนใหญ่ก็คือหูตาอยู่เต็มในตึกชั้น30นั่นแหละใช่เขาทำอะไรฉันเห็นนะเขาก็อยากจะบอกด้วยความที่ไม่ได้อยากจะแบบแอบบอกนะแต่คือเขาดีใจละมั้งดีใจกับพวกเรามากอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะบอกผมไม่ได้รู้จักเขาฮะผมรู้จักการโพสต์ของ GMTV ไอ้รูปนั้นเลยที่ประกาศคัมแบ็กพี่สิงห์อันนี้เราค่อยกลับมาคุยกันเพราะว่าผมก็แกล้งไม่รู้ด้วยให้เขาด้วยไงใช่ผมก็เล่นตามนั้นไปอะไรเงี้ยคือเราจะมีกลุ่มไลน์ที่เราจะเปิดเป็นกลุ่มไลน์ที่เราคุยกันเกือบทุกวันเพราะว่าเป็นแก๊งที่นั่งเล่นเกมด้วยกันแล้วก็เป็นเด็กมอเกษตรที่แบบเรียนกันมาด้วยกันคณะเดียวกันอะไรเงี้ยครับก็ปกติจะคุยกันอยู่ทุกวันสิ่งก็จะหายไปจากกลุ่มในช่วงนั้นคุยก็ไม่ใช่คุยเรื่องงานใดๆเลยคุยเรื่องอื่นแล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องงานใดๆไอ้นี่ก็คุยเรื่องอื่นเลยนะก็คือแบบก็ตามนั้นถ้าเขาแบบว่ากำลังปิดบังเป็นความลับกันเราก็อยู่ตามนั้นไปอะไรเพื่อนทางกลุ่มก็ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งจะความรู้สึกนะตามนั้นนะสิ่งถึงกับต้องไปถามว่ารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ตอนไหนแล้วใครบอกมีเขาแล้วจริงๆพี่ถามบอกเขาก็คงดีใจมากเขาก็เลยแบบก็อยากบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่น่ารักอย่างหนึ่งของพิธาคือในช่วงที่สิงห์
ตอนนั้นคุยเรื่องหมดสัญญาแล้วก็ออกไปเป็นอิสระเนี่ยตอนนั้นสิงห์บอกว่าสิงห์อยากไปเรียนต่อพี่ถามบอกว่าถ้าเกิดว่ากลับมาจากเรียนต่อหรือว่าไม่ได้ไปหรือว่าอะไรยังไงอยากทำเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยให้นึกถึงพี่เขาก่อน น้องสิงห์13 ขวบ ใช่น้องสิงห์13 ขวบเพิ่งกลับเข้ามาแต่ว่าเป็น13 ขวบที่แบบทรงคุณภาพมากนะจะแบบว่าพูดเก่งเป็นตัวเองมากขึ้นแบบผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่แค่ก่อนหน้านั้นเรายังอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้กันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอยู่ในช่วง3 ปีที่ไม่ได้ทำงาน ที่ได้ออกกันไป ก็เป็นช่วงเวลา3 ปีที่สิงห์จะต้องแบบทำงานต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในเซฟโซนของตัวเองทุกอย่างที่เราทำลุยเดี่ยวแล้วทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องการทำงานเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะค้นพบตัวเองมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเอง comfortable กับอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมกลับมาก็รู้สึกว่าก็แก่แล้วเนาะไม่ใช่ก็เป็นเด็กใหม่ โตแล้วก็เป็นเด็กใหม่ที่มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็มีเซฟโซนของตัวเองที่ค่อนข้างกว้างขึ้นข้อดีข้อหนึ่งของการที่สิงห์ไม่ได้อยู่ทำงานกับเขาคือเขาเติบโตในด้านอื่นมากขึ้นเป็นพิธีกรเป็นศิลปินมีความศิลปินมากขึ้นเป็นศิลปินแบบศิลปินจริงๆที่ทำเพลงเองคิดโชว์เองขึ้นเวทีเดี่ยวเองซึ่งสิงห์ก็มั่นใจแล้วก็กล้าพูดนะว่าถ้าเกิดว่าสิงห์ยังอยู่ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาโอกาสต่างๆอะไรบางอย่างเราเนี่ยคริสอาจจะไม่ได้ทำเหมือนต่างคนเหมือนอยู่บ้านเดียวกันนะฮะต่างคนต่างแยกย้ายออกไปทำงานของตัวเองแล้วสุดท้ายไม่น่าเชื่อจริงๆว่าวันนี้มันจะกลับมาคือกลับมาเจอกันที่บ้านพร้อมกับหอบเงินเดือนกับสกิลมาเต็มหัวเนี่ยป่ะเปรียบเทียบว่าต่างคนออกไปเอานู่นเอานี่ของตัวเองกันมาแล้วกลับมารวมตัวกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับแต่การกลับมาทำงานด้วยกันในครั้งนี้มันโตขึ้นจริงๆในพาร์ทหลายๆพาร์ทเลยมันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยใช่มันมีวุฒิภาวะมากขึ้นกว่าเดิมมันอะไรหลายอย่างมันเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมใช่ครับสำหรับผมรู้สึกว่าลงตัวมากก่อนหน้านี้อาจจะแบบถามพระเจ้าว่าทำไมอยู่นะ ถามพระเจ้าทำไมถึงเป็นแบบนี้มีช่วงนึงแต่รู้สึกว่าอันเนี้ย perfect timing ได้ออกไปเจอบางอย่างได้ improve บางอย่างตัวเองแล้วก็พอกลับมาเจอกันทั้งแนวคิดวิธีคิดหรือการแบบมี participate กับคนอื่นๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพวกเราโตขึ้นเยอะมากจริงๆครับไม่รู้ว่าบังเอิญหรือว่าอะไรนะครับเหมือนสิงห์กับคริสเคยให้สัมภาษณ์หรือว่าเคยคุยกับแฟนคลับที่ไหนปะที่เราบอกว่าเราจะกลับมาอาจจะกลับมามีซีรีส์ด้วยกันอีกในตอนที่เราอายุ30ใช่แบบตอนนั้นใช้คำว่าก็เดี๋ยวเราแก่เมื่อไหร่ค่อยกลับมาเล่นกันก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ไปไหนก็หรอกแก่จริงแต่พลาดตอนที่ว่าสิงห์กลับมาในพาร์ทอายุ13ใช่13ซึ่งส่วนเขา30ครับได้ครับยังไม่ได้ทำงานแบบเต็มรูปแบบขนาดนั้นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เห็นจากการที่ก่อนที่จะกลับมาด้วยซ้ำมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันในพาร์ทของการที่เป็นเกสเขาในคอนเสิร์ตเราเห็นการเติบโตของเขาเยอะมากเราเห็นความเป็นศิลปินของเขามากกว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันทำงานตอนนั้นมันชัดขึ้นมากอีกหนึ่งสกิลที่ชัดขึ้นมากคือการเป็นพิธีกรของเขาซึ่งอะไรพวกนี้ปกติอะด้วยความที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ทั้งคู่ในตอนนั้นเราจะช่วยกันแบกตอนนี้ผมฝากความหวังไว้ที่เขาได้แล้วนะ ไม่จริงนะทุกคนอันนี้ผมขอพูดในมุมผมบ้างเพิ่งไปเจอกันที่งาน SF ผมเจอเขาผมตกใจอ่ะคือมันเพิ่งจับไมค์แล้วพูดคุยกันเป็นครั้งแรกเลิกปุ๊บผมยังเดินมาคุยกับแกเลยพี่ไปทำอะไรมาวะ พูดแบบไม่ตายใหม่พูดไฟดับแบบคือปกติผมจะจำท่วงทำนองของคิดสิงได้ว่าสมมติพี่สิงโยนมาคิดตบเสร็จปุ๊บจบนี่มีการโยนตบแล้วพี่สิงมีสร้อยรับอีกทีนึงคือกลายเป็นเขาจะเป็นไดอะล็อกสุดท้ายได้ด้วยปิดมุกนั้นปิดประโยคนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลงมาก็ถามเฮ้ยพี่ทำอะไรมาวะเหงาอยู่บ้านมีคนคุยด้วยเหรอคือเขาบอกว่าเขาไปเจอการแสดงในแบบหลายประเภทมากๆการแสดงแบบละครเลยการแสดงแบบเรียลลิสติกโคตรเลยการแสดงแบบหนังเลยอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่บอกเหมือนกับไปเก็บประสบการณ์กันจริงๆก็คือเขาไปพิธีกรเป็นศิลปินแบบชัดเจนเลยของผมก็ไปสายแสดงนักแสดงเหมือนกันเลยเป็นครั้งแรกที่ออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองในสกิลการแสดงโดยการที่ปกติเราอยู่ใน GMTV ใช่ไหมเราก็จะเจอนักแสดงที่เราคุ้นเคยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บ้างบางท่านทั้งแนวต่างๆไทป์ต่างๆของงานอะไรเงี้ยแต่พอเราออกไปข้างนอกปุ๊บเราเป็นครั้งแรกที่ผมโดนคอมเมนต์เรื่องการแสดงว่าทำไม acting ไม่มีบีทขนาดนี้ซึ่งแบบ
โอเคเราอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องการแสดงขนาดนั้น แต่ก็ไม่เคยโดนคอมเมนต์ที่มันเป็นแบบที่มันเป็นให้ปรับปรุงตัวอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแอบเป็นเรื่องที่ดี ใช่แอบช่วงหนึ่งแอบพราวในความสามารถตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าพอออกไปข้างนอกปุ๊บโหเราแม่งตัวเล็กนิดเดียวเองผมชอบคำนึงมากผมรู้สึกว่าคือบ้านจิมทีวีเป็นบ้านที่แข็งแรงมากนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าคือสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่วัยรุ่นมากๆน้องๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกกันเองว่าเราเป็นเหมือนหัวหมาแต่เป็นหางสิงโตอ่ะเข้าใจไหมเหมือนเราเป็นขบวนท้ายๆของรถไฟขบวนแรกแต่ดันเป็นขบวนหน้าสุดของรถไฟขบวนที่2อะไรประมาณนี้ครับแล้วโลกความจริงยังมีอีกมากให้เราได้แบบไปผจญภัยแล้วก็โชคดีที่เกิดการที่เราต้องแยกกันไปเลยได้ไปลองโลกใบแบบโลกจริงๆอ่ะที่เขาทำงานกันยังไงมันทำให้ผมเข้าใจเลยว่าการปรับตัวของคนแต่ละเจเนอเรชันต้องทำยังไงผมต้องไปศึกษาเลยนะว่าคน Gen X การจะเข้าหาคน Gen X ต้องทำยังไงเข้าหา Baby Boomer ผมต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะได้วิเคราะห์รู้ว่าโอเคเราจะได้อยู่กับพวกเขาได้เขาจะได้เห็นเราเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในครอบครัวพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือเรื่องที่ต้องฝึกฝนจากโลกข้างนอกจริงๆเพราะถูกอย่างที่พี่สิงห์พูดเลยว่าพอเราอยู่ในบ้านเราอ่ะก็มี Gen X เหมือนกันมีคนที่โตกว่าเรามากๆเป็นผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกันมีทีมงานที่แบบจะไปถึง Baby Boomer แล้วก็มีเหมือนกันแต่ว่าพอมันอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับมันสนิทกันอย่างเงี้ยครับเราจะเป็นกันเองมากจนลืมคำนึงถึงหลายๆเรื่องไปพอไปเจอผู้ใหญ่จริงๆเจอคนข้างนอกจริงๆอ่ะโอ้โหอันนี้แหละครับของจริงเลยใช่ครับเหมือนประสบการณ์ในการทำงานเรามันกว้างขึ้นเราทำงานกับทุกคนได้หลากหลายมากขึ้นใช่ครับของเขาเนี่ยชัดมากช่วงแรกของการทำงานเราค่อนข้างต้องปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนแบบช่วงเด็กน้อยกันนะเราอาจจะเคยทำงานกันมาในพาร์ทของการทำงานในมหาลัยแล้วก็จริงแต่ว่าในพาร์ทของวงการบันเทิงเราใหม่ทั้งคู่แล้วต่างต้องปรับกันทั้งคู่เริ่มต้นของการทำงานเลยผมเป็นมนุษย์ตึงมากคือแบบตึงเลยตึงเปรี้ยอะไรก็ไม่ได้ทำนู่นก็ไม่ทำคีปคูลรักษามาตรรักษาภาพสุดตึงเปรี้ยทุกอย่างจะทำอะไรทีนึงผมคิดแล้วคิดอีกของเขาก็จะเป็นแบบค่อนข้างที่จะแบบปล่อยฟรีหน่อยอะไรเงี้ยเพราะงั้นเวลาอยู่ด้วยกันจะมีความแบบต้องปรับเข้าหาตรงกลางเยอะพอสมควรอย่างช่วงก่อนหน้านี้เราตึงเราหย่อนไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนพอมันผ่านเวลามากๆเหมือนเราไว้ใจกันให้สมมติว่าถ้าในพาร์ทการทำงานผมสัมผัสได้ว่าสิ่งไว้ใจให้ผมออกแบบหรือนำหลายๆอย่างแล้วพี่เขาจะคอยเสริมบางอย่างที่ผมพลาดไปเยอะมากอะไรเงี้ยครับนั่นคือผมจะตึงขึ้นในทุกๆวันนี้นะผมจะตึงขึ้นว่าตรงนี้ผมว่าไม่ได้ผมจะปล่อยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับคือทำให้งานมันมีคุณภาพมากขึ้นแต่ในพาร์ทการใช้ชีวิตผมรู้สึกผม respect เขานะเพราะว่าผมเองอะเสียหายอยู่เหมือนกันจากการที่เราพยายามทำงานให้ได้ดีมากๆดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแต่ในพาร์ทการใช้ชีวิตของผมอะผมรู้สึกว่าผมยังต้องปรึกษาคนอื่นอยู่หลายๆอย่างผมยังพลาดบ่อยหรืออะไรเงี้ยครับแต่พอผมมาดูพี่สิงห์อย่างเงี้ยคือมันเริ่มทำให้ผมรู้สึกว่าหรือกูหายใจถี่เกินวะเราควรจะหายใจให้ช้าลงทำทุกอย่างให้ค่อยขึ้นไม่ต้องกดดันตัวเองมากไม่ต้องสตริกไปทุกอย่างไม่ต้องเอามุม perfectionist ออกมาใช้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับอยากเป็นแฟนคลับใครหรอก็ไปสิฉันอยากจะไปต่างประเทศคนเดียวก็ไปสิเพื่อนชวนไปกินข้าวไปกันหมดเลยแต่ฉันขี้เกียจไปก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองแม่งเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลยครับยิ่งอายุมากขึ้นน่ะการแบบเห็นความสุขของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญน่ะอันนี้มันสำคัญมากเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้ผมดันทำได้แย่ลงแต่พี่สิงห์ดันเหมือนเดิมเขายังคงเป็นเหมือนเดิมจนผมรู้สึกว่ามันห่างกันไปนานมากครับแล้วมีวันหนึ่งมานั่งกินข้าวที่บ้านกันแล้วก็พูดเรื่องราวของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ะทำไมเราถึงไม่หามุมใช้ชีวิตแล้วมีความสุขกับตัวเองแบบพี่สิงห์ไปเลยวะอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกอันเนี้ยยังคงได้แชร์ได้แบ่งปันกันผมยังต้องเห็นเขาเป็นแบบอย่างในหลายๆเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าแบบจะทำงานเก่งแล้วแม่งจะรอดไปเลยอะไรเงี้ยบางอย่างผมก็ยังอ่อนกว่าเขาเยอะอะไรเงี้ยครับในพาร์ทการทำงานถ้าเกิดว่าเป็นโชว์หรือว่าเป็นพาร์ทของความเป็นศิลปินต่างๆอ่ะผมแทบจะให้เขาแบบจัดการเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะงานที่มันออกมามันเพอร์เฟกต์ภาพที่เห็นได้ชัดคือแฟนทูเปีย LL ต่างๆที่เป็นโชว์ของคริสสิงห์นั่นคือโชว์ที่คิดเป็นคนคิดส่วนใหญ่สิงห์จะเสริมแค่บางเพลงที่เราต้องการแสดงความเป็นตัวเองออกมาเฉยๆเพลงเก่าๆบ้างละหรือว่าพาร์ทต่างๆที่เสริมเข้าไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่โชว์ทั้งหมดแทบจะเป็นคริสคิดหมดเลยค
ซึ่งอันเนี้ยมาขมวดคำเองไม่รู้ถูกเปล่านะผมรู้สึกว่าในภาคการทำงานนะผมรู้สึกว่าผมนำพี่สิงห์ตาม แต่ก็ยังคงคุยกันบ้างแต่ในพาร์ทการใช้ชีวิตอ่ะพี่สิงห์นำผมตามนะอันนี้เรื่องจริงนะครับทุกคน เมื่อก่อนนะไม่ช่วงทำงานช่วงท้ายๆก่อนที่จะ ใช่ว่าต่างคนต่างเก็บช่วงนั้นนะมีอะไรช่างมันไม่เอาดีกว่าไม่ปะทะดีกว่าอะไรเงี้ยแต่พอช่วงหลังๆมากขึ้นถ้าจะทะเลาะนะไม่มีเรื่องงาน เรื่องอื่นล้วนๆเรื่องแบบทั่วไปเล็กน้อย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทะเลาะไหมเราเรียกว่ามองคนละมุมดีกว่าพาร์ทที่เห็นแล้วนี่คิดว่าพูดได้นี่คิดว่าพูดได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานคือสิงห์กับคริสมีความถนัดไม่เหมือนกันคริสอย่างหนึ่งที่สิงห์เคยชื่นชมตลอดคือความจำและเนื้อเพลงต่างๆหรือการแรปอะเขาเคยแรป2 หน้ากระดาษแบบเป๊ะทุกคำได้ทั้งนั้นที่แบบซ้อมแบบไม่กี่ครั้งในขณะที่ผมสามารถร้องเพลงที่ตัวเองร้องเป็นร้อยๆรอบก็ยังผิดเนื้ออยู่เลยอะไรเงี้ยเพราะความสมองของสิงห์แบบไม่ได้จริงๆเพราะงั้นสิงห์จะซีเรียสมากเวลาก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตหรือแฟนมิตติ้งใดๆสิงห์จะซีเรียสเรื่องเนื้อเพลงสิงห์ต้องมานั่งรีไวน์เนื้อเพลงตลอดเวลาซีสไปโฟกัสเรื่องสคริปต์ต่างๆ bullet point ต่างๆ bullet point ที่จะต้องเข้าคิวต่างๆแล้วอ่ะเพราะงั้นเหมือนเราโฟกัสกันคนละเรื่องเห็นความสำคัญกันคนละพาร์ทคือเราเห็นความสำคัญของงานเหมือนกันแต่ว่าเราโฟกัสคนละจุดเท่านั้นเองมันทำให้ตอนนั้นเหมือนแบบเรามานั่งนอยกันว่าทำไมคุณไม่โฟกัสเรื่องทำไมคุณไม่ปล่อยฟรีลี่เรื่อง bullet point ที่พูดบนเวทีเราใส่ความเป็นตัวเองลงไปเราไม่ต้องพลิกสคริปต์อะไรอย่างนี้ก็ได้ส่วนเขาก็ทำไมถึงไม่มานั่งโฟกัสเพื่อให้มันไม่เดทแอร์อะไรเงี้ยผมด้วยความที่คิดสิ่งคิดโชว์เองทั้งหมดแล้วผมอยากเขียนสคริปต์ให้ดีเพราะว่าเราเล่นกับอิโมชันเยอะมากอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ลืมนึกไปว่าตอนนั้นเขาโฟกัสอย่างอื่นอยู่ด้วยมันกลายเป็นว่าเราเริ่มมาสติ๊กกันไปกันมาว่าเฮ้ยมึงตั้งใจของกูสิเฮ้ยมึงก็ต้องตั้งใจของกูนะอะไรเงี้ยไปมาเลยนอยกันใช่ครับผมในใจอ่ะด้วยความที่มันเป็นร้องเพลงแล้วหลายเพลงมากเป็นหลายเพลงเป็นเพลงที่แบบผมไม่ได้คุ้นเคยเราไม่อยากขึ้นไปเวทีใหญ่ขนาดนี้แล้วลืมเนื้อเราก็เลยแบบนั่งเครียดมากเลยตอนนั้นคือเครียดมากในหัวคือเครียดมากแล้วกลายเป็นว่าพอเขาพูดขึ้นมาทำไมถึงไม่โฟกัสเรื่องบุลเลต์พอยต์ครับเราก็แอบนอยว่าแต่เราโฟกัสเรื่องนี้อยู่นะเราก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนคิดโชว์เพราะงั้นโชว์ที่ออกมาอันนี้คือโชว์แล้วนะอันนี้คือพาร์ทโชว์มันไม่ควรผิดพลาดพาร์ทพูดคุยถ้ามันจะมีผิดพลาดบ้างเดทแอร์บ้างเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติเหมือนแบบเรามองกันคนละจุดมากกว่าเพราะเขาเป็นคนคิดโชว์เองเพราะงั้นบุลเลต์พอยต์ต่างๆเขาก็เลยไม่อยากให้มันเดทแอร์เขาไม่อยากให้มีจุดผิดพลาดแต่เราคือแบบคนที่ร่วมไปในงานโชว์ของเขาเพราะงั้นเราก็ไม่อยากให้ผิดพลาดเหมือนกันคือนอยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยครูสอนร้องเพลงอ่ะต้องเป็นคนกลางคอยเคลียร์ให้เพราะไอ้เนี่ยนอยแล้วเดินออกไปแล้วใช่แล้วสุดท้ายไม่รู้นะว่าครูสอนร้องเพลงเราเนี่ยไปคุยกับพี่สิงห์ยังไงพี่สิงห์เดินมาง้อคือพี่สิงห์ก็เดินมาพี่สิงห์เดินมามานี่มาเท่านั้นแหละกูน้ำตาไหลเลยกูร้องเลยสิงห์เป็นมนุษย์แบบว่าปกติจะไม่ค่อยง้อไม่เคยเห็นมุมนี้ไม่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ผิดเราจะไม่ง้ออ่ะคืออันไหนเราไม่ผิดเราไม่ง้อแต่อันนี้เราเหมือนครูเขาก็พูดในพาร์ทของคริสแล้วก็พาร์ทของเราว่าต่างคนมันก็ต่างโฟกัสที่งานเหมือนกันเพียงแต่ว่าโฟกัสกันคนละจุดเท่านั้นเองต่างคนต่างอยากให้งานมันออกมาดีเพราะงั้นมันไม่มีใครผิดมันแค่เราแค่โฟกัสกันไม่ถูกจุดเท่านั้นเองเพราะงั้นเรารู้สึกว่าถ้างั้นเราเข้าใจในพาร์ทของการที่เขานั่งคิดโชว์ทั้งหมดมาเพราะงั้นเขาอยากให้มันทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์เราเป็นเพอร์เฟกชันนิสต์ในการทำงานทั้งคู่เพราะงั้นเราเข้าใจเขาดีในพาร์ทที่ว่าเขาไม่อยากให้มีจุดผิดพลาดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ฉันผิดก็เลยรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยผิดกันทั้งคู่นะจริงๆเรื่องนี้ผิดกันทั้งคู่เลยเพราะว่าจริงอันนี้แค่ไม่ได้เป็นมุมโกรธอะไรเลยนะแต่เป็นมุมแบบน้อยเหมือนน้อยใจตัวเองทั้งคู่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอก็แบบมานี่โอ้โหจบเหมือนจบเหมือนตอนแรกผมก็ไม่ได้มองในมุมเขาเหมือนกันผมโกรธมากผมนอยมากตอนนั้นคือทำไมไม่มองในมุมฉันว่าฉันจำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วถ้าร้องเพลงโชว์มันคือการร้องเพลงแล้วจำเนื้อเพลงไม่ได้อะมันอิมแพคหนักมากเลยนะแต่พอครูมาเปิดมุมว่าแต่เขาเป็นคนคิดโชว์ไงแต่เขาเป็นคนที่ทุ่มให้โชว์นี้เหมือนกันไงเพราะงั้นมันไม่มีใครอยากให้เกิดจุดผิดพลาดใดๆเหมือนกันหาตรงกลางได้ไหมล่ะคุยกันได้ไหมล่ะอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นไม่คุยกันเลยซ้อมอย่าง
เกือบวันได้มั้ง เกือบ ครับ ครึ่งวันตอนนั้นมัน ครึ่งวัน มา ได้ หลังแล้วครึ่งวันใช่ครับ ก็คือซ้อมกันก็จริงแต่คือไม่คุยกันเลย ไม่มีคุยกันปรับอะไรหมายถึงว่าปรับตรงนู้นแก้ไขตรงนู้นตรงนี้ไม่มีคุยกันเลยแค่ซ้อมต่างคนต่างซ้อมแล้วพอคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นมุมเขามากขึ้นเขาเห็นมุมเรามากขึ้นก็คุยกันก็เลยบอกว่ามานี่มาคุยกัน แค่นั้นเลยคิดสิ่งมีแค่นั้นเลยครับจะไม่เคยแบบ เดียวเลย ทะเลาะกันได้ ไม่ส่วนใหญ่เราไม่มี ไม่มี เราทะเลาะถึงขั้นแบบนั้น ไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะแบบเงียบๆแล้วก็มานั่งเคลียร์กันมากกว่า ผมว่ามันเป็นเรือรบ เรียบร้อย มันคือเรื่องจริงนะเรือรบเพราะคิดสิ่งเป็นรุ่นแรกของยุคสมัยนั้นแล้วมันผ่านกระสุนระเบิด กับดักทุกอย่างแบบมันแข็งแกร่งมากอะที่มันแบบยังฝ่ามรสุมแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ในแง่กระสุนระเบิดนะบางทีคลื่นแม่งซัดมามีทอร์นาโดขึ้นมากลางทะเลอะไรเงี้ยคิดสิ่งก็ยังพามันไปได้ทั้งหมดครับเราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะมากจริงๆครับเลยเปรียบเทียบให้เป็นเรือรบแล้วกันเรือรบหลวงผมจะชอบพูดแบบติดตลกนะก็คือคิดสิ่งเนี่ยเรือรบเนี่ยใช้งานกันมานานมากแล้วจนถึงเวลาที่มันต้องเกษียณแล้วพอมันจะเกษียณอายุปุ๊บมันก็เหมือนแบบเอาเก็บเข้าอู่อะไปจอดไว้ในอู่แล้วพอมันจอดไว้ในอู่แล้วไม่เครื่องยนต์มันไม่ได้ถูกออกมาใช้งานอ่ะมันก็จะมีเสื่อมบ้างป้ายหลุดบ้างตรงนั้นแตกบ้างรั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาเจอกันใหม่เหมือนเจ้าของเรือ2คนอ่ะนั่งเอาค้อนทุบเรือใหม่นั่งตอกตะปูนั่งประกอบเรือกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่ามันเป็นฟิลนี้ถ้าถามถึงเส้นทางเหรอครับสิ่งรู้สึกว่ามันค่อนข้างไปเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆเลยอ่ะเจอปัญหาก็แก้เจออะไรก็ฝ่าไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็แยกกันต่างคนต่างไปทำงานหรือว่าไปตามทางตัวเองเสร็จแล้วก็วกกลับมาเจอกันใหม่บอกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าทางแบบนี้ว่าอะไรไม่รู้ว่าจะเปรียบเลยเป็นอะไรดีแต่มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่อง destination หรือว่าเป้าหมายอะไรมากมายนะก็เหมือนกับว่าทำงานแต่ละงานในปัจจุบันมันก็โอเคดีแล้วโชว์ต่างๆหรือว่างานต่างๆที่คริสสิงห์มีโอกาสได้ทำร่วมกันตอนที่ทำอ่ะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ว่าพอทำผ่านไปแล้วกลับมามองมันก็แบบมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเหมือนกันใช่ผมก็เพิ่งมารู้ชีวิตของเขาแบบอีกด้านหนึ่งเพราะว่าปกติอ่ะเขาจะไม่ค่อยพูดแล้วผมว่าเขาเป็นบุคลิกที่ไม่ชอบเล่าเรื่องที่มันไม่โอเคกับตัวเองให้คนอื่นฟังเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยรับรู้เลยผมเข้าใจมาตลอดนะว่าพี่สิงห์แม่งแฮปปี้มากใช้ชีวิตอยู่ในมุมของตัวเองฉันมีความสุขฉันไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวได้ฉันแฮปปี้จนวันนั้นน่ะที่เขาพูดออกมาว่าแบบมีบางครั้งเขาแบบร้องไห้คนเดียวมีบางครั้งที่เขาแบบหรือที่เขาสักตรงนี้ว่า save me for myself อะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจว่ามันเป็นคำเท่เฉย แต่เขามีนิ่งนั้นจริงๆว่าช่วยฉันทีจากตัวฉันเองแล้วตอนนั้นผมฟังอ่ะผมช็อกไปเลยนะผมพูดกับเขาเลยว่าพี่ผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยอ่ะอยู่กันมาจะ10 ปีอ่ะพี่มีมุมนี้ด้วยเหรอวะพี่มีอะไรพี่ต้องบอกนะเว้ยพี่พูดบ้างคือบอกบ้างไม่ต้องบอกผมก็ได้บอกเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มบอกทีว่าตอนนี้เป็นยังไงจะได้แบบทุกๆคนจะได้ช่วยกันเซฟ you from yourself ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าอยากให้เซฟมี from myself อนุญาตให้พวกกูเนี่ย เข้าไปเซฟ you from yourself ด้วยอะไรอย่างนี้อันนี้คือผมตกใจเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่อาทิตย์เดือนนึงที่ผ่านมาเองใช่ครับคือเป็นคล้ายๆกับอาการซึมเศร้าอ่อนๆตอนนั้นที่คุยกับหมอคือมันไม่ได้หนักหนาถึงขั้นที่แบบว่ามันรุนแรงแต่ว่าต้องกินยาก็เป็นช่วงที่ดิ่งมากแล้วก็เหมือนเป็นแพนิคอ่อนๆด้วยกับการที่เวลาไลน์เด้งหรือว่าเมสเสจในมือถือเด้งเราใจสั่นเราแบบไม่อยากจะเปิดอ่านอะไรประมาณนั้นอ่ะมันมีอยู่ช่วงนึงแล้วก็เป็นช่วงที่อารมณ์ตัวเองแบบไม่มั่นคงเวลาอยู่ตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยจะชอบแบบอยู่ๆก็ร้องไห้อยู่ๆก็แบบสวิงแบบมากๆเลยใช้จ่ายผิดปกติทุกอย่างผิดปกติจนต้องไปหาหมออะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นช่วงที่พี่ๆที่อยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ยที่สนิทกันมากๆเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆอ่ะเป็นคนพาไปหาหมอแล้วก็เขาก็เป็นคนแบบไม่ยอมให้เราอยู่บ้านเลยช่วงนั้นก็คือพาออกไปกินข้าวพาออกตลอดเวลาถ้าไม่ทำงานก็คือต้องออกตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายทุกคนพยายามช่วยเรานะแต่ว่าสุดท้ายพอเรากลับมาถึงห้องกลับมาถึงบ้านเราอยู่กับตัวเองก่อนนอนมันก็ดิ่งอยู่ดีเพราะงั้น
กว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้พอผ่านมาได้ก็เลยไปสักว่า set me for myself แต่เคลียร์ตัวเองได้พอรู้สึกว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็เคลียร์ตัวเองจากอารมณ์นั้นได้ ซึ่งผมว่าทั้งตัวผมและเพื่อนๆที่อยู่กับเขาวันนั้นนะครับ ผมว่าเราไม่ได้อยากจะแอคชั่นอะไรแต่แค่อยากสื่อสารให้เขาเข้าใจลึกๆไว้ว่ารู้นะว่ามีเพื่อนๆตรงเนี้ยคือถ้าแม่งฉุกเฉินอะไรจริงๆอ่ะต้องนึกถึงตรงนี้นะอย่าแก้ไขด้วยตัวเองคนเดียวเสมอกับทุกเรื่องคือถ้าเกิดอะไรแฮนเดิลได้แฮนเดิลเลยไม่ยุ่งแต่ถ้าเกิดมันสุดแล้วจริงๆอ่ะ6-7 คนตรงเนี้ยที่นั่งดื่มน้ำแร่กันอยู่เนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดนะกิ้งกลางนะไม่งั้นกูโกรธนะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพูดกันตรงๆเขาเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้จะต้องมีอย่างน้อยคนหรือ2 คนที่แบบว่าถ้าไม่คอก็ต้องอยู่กับเขาเรื่อยๆตลอดอะไรเงี้ยซึ่งนี่มองว่าบางครั้งการอยู่กับตัวเองมันให้อะไรกับเราเยอะเหมือนกันคือพี่ถึงไงบอกว่าอยู่กับตัวเองให้ได้ทันทีอะไรเงี้ยใช่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สิงห์บอกกับตัวเองตลอดในช่วงที่ผ่านมาว่าสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้กว่าจะผ่านเรื่องนั้นมาได้มันก็คือต้องอยู่กับตัวเองให้ได้จริงๆไว้ใจคนอื่นมากไปเป็นคนสนิทกับทุกคนง่ายมากในทุกวันนี้มันไม่ได้แบบมีทุกคนที่จะสามารถเข้าไปเหมือนในกลุ่มเราที่สามารถพูดทุกอย่างได้คุยทุกอย่างได้นั้นบางทีก็อยากให้ระวังตัวเหมือนกันBegin Again สำหรับพี่สิงห์สำหรับผมนะน่าจะเป็นแบบเริ่มต้นใหม่ที่ฉายไรกว่าเดิมแน่มันทำให้สิ่งนึกถึงหนังเรื่อง Begin Again จริงๆแล้วก็มันดันโยงไปถึงเพลง Lost Star ที่เราเคยร้องเพลงของหนังซึ่งเป็นเพลงสากลเพลงแรกที่คิดสิงห์เอาไปใช้ร้องด้วยกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็แอบวนๆอยู่ในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับกันและกันความหมายของสิ่งมันอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ขนาดนั้นมันก็มันเหมือนภาพในหัวมันเป็นวนเป็นการทวนอ่ะเหมือนมันเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจริงๆมันก็วนอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละมันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเตือนไปหลายเรื่องรับปากหลายเรื่องไม่เคยทำได้เลยนะคุณพี่ครับรู้ตัวครับบ่นเรื่องเดิมๆทำไม่ได้หรอกรู้แต่ก็บ่นคือถ้าจะให้มันแบบพูดแล้วมันพิเศษมันจะไม่มีเพราะว่าคิดรู้สึกว่าทุกครั้งที่รู้สึกอะไรเลยอยากพูดอะไรพี่จะบอกเขาหมดเพราะเรารู้ว่าเราเจตนาเราคืออะไรเงี้ยครับใช่ก็ให้รับไว้ว่าเป็นโรมมิ่งซัพพอร์ตโรมมิ่งคือในเกมเวลาเล่นกันเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งผมเนี่ยวนเวียนเรื่องเกมเนาะซัพพอร์ตมากเพราะฉะนั้นในชีวิตจริงก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็แค่รับรู้ไว้เท่านั้นว่านี่เป็นซัพพอร์ตโรมมิ่งแค่นั้นครับ